อันนี้อาโนดคาโทดนะครับมันจะพยายามปรับแรงดันเนี่ยที่คาโทดเนี่ยเท่ากับค่าตัวมันถึงพยายามกินกระแสลงไปมากกินมากเท่าไหร่ยังไม่ลดเลยกินอีกจนช็อตเลยครับบวกวิ่งมาปั๊บจบไซเคิลเลยนะครับจบไซเคิลตรงนี้เลยสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะครับลูกค้าบอกว่าเป็นPLC นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องจักรนะครับพอร์ตตัวนี้นะครับเป็นสายแพรที่ไปจอทัชสกรีนนะครับเป็นจอที่สามารถเป็นทั้งอุปกรณ์แสดงผลแล้วก็อุปกรณ์นำเข้าข้อมูลนะครับโดยผ่านการสัมผัสที่หน้าจอนะเราเรียกว่าจอสัมผัสนะครับเครื่องนี้มีอาการผมสอบถามดูคร่าวๆเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยจอมันมองไม่เห็นเลยก็คือมันไม่สามารถใช้งานได้ลูกค้าก็คงจะแกะเปลี่ยนจอนะครับแต่ปรากฏว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนาะบางทีมันก็ร้อนมันทำงานมานานนะครับพลาสติกมันก็จะกรอบไปมันก็จะแตกนะครับลูกค้าก็ให้ผมมาเปลี่ยนตัวนี้ลูกค้าก็จะให้ผมมาเปลี่ยนนะครับลูกค้าก็ซื้อซ็อกเก็ตมาให้เรียบร้อยนะครับก็ดีนะครับดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมตรวจพบอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนรับงานเข้ามาอุปกรณ์ที่มีการแยกชิ้นมาหรืออุปกรณ์ที่เราไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยผมจะมีการตรวจอุปกรณ์ทุกตัวเลยนะครับว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหมอย่างเช่นรอยช็อตรอยไหม้นะครับตัวนี้ปรากฏว่ามันมีรอยช็อตอยู่นะครับมีรอยช็อตอยู่สีดำๆตรงนี้นะครับมันเป็นไดโอดนะครับ2ตัวนี้นะครับมันเบอร์เหมือนกันเลยนะมันจะเป็นไดโอดเบอร์นี้นะครับไดโอดเบอร์ L44 นะครับ1 2 3นะขา1เนี่ยนะครับอาโนดคาโทดเนี่ยคาโทดจะเป็นขา3นะครับแล้วก็ขา3ก็ยังเป็นอาโนดด้วยอาโนดของอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบซีรีส์กันแบบนี้นะครับมันจะอนุกรมกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะครับเราวัดตัวดีก่อนนะตัวดีมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตัวดีนะตัวดีนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับตัวดีนะครับ LCC นะมาดูตัวที่ช็อตบ้างนะครับตัวนี้นะครับด้านนี้ปกตินะอีกด้านหนึ่งล่ะอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งขาดนะครับจับแน่นแล้วนะเนี่ยจับแน่นแล้วนะครับย้ำแล้วช็อตจนขาดนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่รู้ว่าอะไรเขาสร้างสัญญาณอะไรนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะมาสุดแค่ตรงนี้ในส่วนของวงจรตรงนี้นะถ้าเราอยากรู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับเราก็อาจจะไล่วงจรแถวๆนี้นะครับเราก็จะทราบได้แต่ว่าเครื่องนี้ผมได้ตกลงกับลูกค้าว่าผมแจ้งลูกค้าไปว่าถ้าเกิดให้ผมเปลี่ยนซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับมันเปลี่ยนได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่หน้างานนะครับและมันเป็นอุปกรณ์ที่แยกชิ้นมานะครับตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะเวลาทำแล้วนะครับตรงนี้นะเขาอาจจะเสียในจุดอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางนะครับเวลาที่เราตรวจซ่อมเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องเห็นตัวinput เข้ามานะครับเป็นไฟ24 input เข้ามาเป็นไฟ24นะครับก็พอเข้าใจได้วงจรตรงนี้เป็นวงจรbuck converter ก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าบางทีซ่อมแล้วครับมันจะมีรายละเอียดของพวกนี้อยู่นะครับการช็อตของตัวนี้มันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับ CPU เสียไหมแรมเสียไหมหรือ NAND เสียไหมนะครับมันเป็นไปได้หลายส่วนนะครับเป็นไปได้หลายส่วนมากๆเลยก็พอดีลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนซ็อกเก็ตเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไดโอดตัวที่ช็อตถ้าเกิดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวคุณคิดค่าซ่อมไปก็เดี๋ยวในส่วนตรงนู้นเขาจะลองซ่อมดูหมายถึงเขาจะลองซ่อมดูนะครับลูกค้าแจ้งว่าไฟเข้ามาเนี่ยเป็น24นะครับก็น่าจะเข้ามาทางนี้นะเราดูจากสรีระเขาผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีฟิลนะครับตัวนี้ก็เป็นฟิลจุดตรงนี้นะครับน่าจะเป็นTVS diode นะครับหรือ Zener diode นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ป้องกันสัญญาณไฟเกินสมมุติว่าตัวนี้เขาลิมิตไว้ที่24นะครับถ้าลูกค้าเผลอป้อนไฟ30โวลต์เข้ามาเนี่ยตัวนี้เขาจะช็อตถึงกันเลยช็อตถึงกันเนี่ยหมายถึงว่าไฟเนี่ยก็จะครบกาวตรงนี้เลยไฟจะไม่วิ่งเข้าวงจรได้
วงจรจะไม่เสียหายนะครับ TVS Diode เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีการช็อตได้ง่ายๆถูกออกแบบมาเพื่อรักษาแรงดันหรือตรวจจับแรงดันนะครับ TVS Diode เนี่ยถ้าเขาตั้งอยู่หน้าวาล์วเลยนะครับจะทำหน้าที่ตรวจจับแรงดันเกินนะครับสมมุติว่าถ้าลูกค้าป้อนแรงดันเข้ามาที่30โวลต์นะครับซึ่งระบบเนี่ยต้องการ24หรือลูกค้าป้อนมาที่28โวลต์นะครับ29โวลต์เนี่ย TVS Diode เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนกับ Zener เลย Zener Diode แต่ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นมากทำไมเขาถึงทำตัวใหญ่นะครับซึ่ง Zener Diode เนี่ยจะตัวเล็กๆบางๆนะครับ TVS Diode เป็น Zener Diode ชนิดหนึ่งหลักการข้างในเหมือนกันเลยเขาจะทำหน้าที่ตรวจจับแรงดันเกินทันทีที่ตรงนี้มีค่าแรงดันเกินตัวเขาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะทำให้แรงดันที่ฝั่งขาเข้าเนี่ยพังทลายตัวเขาเองลงมาได้พังทลายลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะกินกระแสสูงมากพอกินกระแสสูงเนี่ยกระแสจะไม่พอไปปลายทางมันถูกออกแบบมาว่าถ้าเกิดว่าแรงดันตรงนี้มาเกินกว่าสเปคตัวมันที่เขาระบุมาเนี่ยสมมุติว่าตัวนี้เป็น TVS Diode ค่า24โวลต์นะครับถ้าเราเผลอปล่อยแรงดัน28โวลต์เข้าระบบมาเนี่ย28โวลต์จะสามารถพังทลาย TVS Diode ตัวนี้มาอีกด้านหนึ่งได้มันจะพยายามกินกระแสนะครับหรือพยายามที่จะปรับแรงดันเนี่ยให้ลดต่ำลงเท่ากับค่าตัวมันเขาจะทำหน้าที่เหมือนคล้ายซีเนอร์เลยเขาจะพยายามปรับแรงดันตรงนี้ซึ่งเขาจะปรับแรงดันได้ยังไงเขาก็จะต้องกินกระแสลงมากถ้าเขาพยายามจะปรับแรงดันตรงนี้ให้เท่ากับค่าตัวเขาเนี่ยเขาจะร้อนแล้วก็ช็อตเลยเขาถูกออกแบบมาให้ตรงนี้มีการช็อตกันทันทีเมื่อเกิดแรงดันไฟเกินเข้ามาทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะเขาต้องการให้จบไซเคิลที่ตรงนี้เลยเขาไม่ต้องการให้กระแสหรือแรงดันเนี่ยวิ่งไปปลายทางสังเกตว่าเขาจะค่อมระหว่างทางไว้พอค่อมระหว่างทางเนี่ยไฟมันมาทางนี้นะครับพอมาถึงตรงเนี้ยมันจะถูกตรงนี้ปรับหรือปรับแต่งสัญญาณก่อนหรือกินกระแสก่อนถ้าเกิดแรงดันตรงเนี้ยมา24มันก็จะยอมให้ผ่านไปเลยแต่ถ้ามากขึ้นจนถึง28โวลต์นะครับมันจะพยายามกินกระแสลงมากมันจึงทำให้ตรงนี้ร้อนและช็อตแล้วก็ไฟจะลัดวงจรตรงนี้เลยพอลัดวงจรเนี่ยอีกด้านเป็นกราวนะหรือขั้วลบนะไฟจะจบไซเคิลตรงนี้เลยฟ้าไม่เข้าระบบฝั่งนี้จะไม่เสียหายนี่คือคุณลักษณะของ TVS Diode ในส่วนของการโปรเทคแรงดันตรงนี้เขาระบุมาเป็น24นะครับค่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสักที่เขาโปรเทคเอาไว้เนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณ28ถึง30โวลต์นะครับถ้าเกิดปล่อยแรงดัน30โวลต์เข้ามาเนี่ยตรงนี้จะช็อตถึงกันเลยช็อตถึงกันปั๊บไฟจะไม่วิ่งเข้าระบบนะ IC จะไม่ได้รับความเสียหาย IC ตัวเล็กๆเองครับแต่ตัวนี้นะพวกนี้ใช้กระแสต่ำครับเขาจึงใช้ IC Buck Converter ตัวเล็กๆนะครับซึ่งมีหลายตัวนะ1 2 3 4มี6ตัว TVS Diode ตัวเนี้ยนะครับที่ตรงนี้เป็นกราวนะเนี่ยตรงนี้คือขั้ว2เป็นกราวนะครับขั้วที่2เป็นกราวแต่กราวตรงนี้จะไม่ได้จับอยู่ที่ตัวถังเลยนะครับตัวถังอุปกรณ์เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับเป็นกราวของวงจรตรงนี้นะครับจะไม่ต่อกับอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับเราจะต้องสังเกตดีๆนะครับแล้วก็หมุดตรงนี้ก็จะไม่ใช่กราวด้วยนะครับไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยกราวเรายึดที่ขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับกราวเช็คนะครับตรงนี้เป็นแบตขั้วลบนะอันนี้เป็นแบตขั้วบวกกราวเช็คนะครับทางไฟเข้ามาเนี่ยไม่ช็อตนะครับกราวเช็คช็อตก่อนนะครับดูวงจรนะครับเช็คที่คอยเลยนะครับคอยทุกตัวไม่ลงกราวก็แสดงว่าระบบตรงนี้ค่อนข้างปกตินะครับตรงนี้เป็นไฟบวกเข้ามานะครับไฟบวกก็จะวิ่งผ่านตัวต้านทานนะครับแล้วก็วิ่งผ่านซีเนอร์หรือ TVS Diode เข้ามาก็จะมาให้ไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ก็จะบล็อกกระแสแล้วก็ส่งไฟบวกมาที่คาปาตัวนี้แล้วก็จะมี IC Switch ตรงนี้ IC Switch ตรงนี้อาจจะทำไฟออกมาที่ตรงนี้นะครับสวิตช์ไปให้ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ก็ต่ออยู่กับตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เป็น output นะเนี่ยตรงนี้เป็น output มาผ่านตัวต้านทานไม่ช็อตด้วยผ่านตัวต้านทานปั๊บนะครับก็จะวิ่งให้วงจรบัคคอนเวอร์เตอร์อีกหลายตัวเลยต้องตรวจสอบให้หมดนะครับตัวไหนได้ไฟเขาบ้างนะครับตรงนี้นะ1ตัว2ตัวนะครับ1ตัว2ตัวตรงนี้แล้วมีตัวไหนอีกนะครับ
สองตัวนี้น่าจะเป็นประการด่านแรกนะครับตรงนี้เป็นประการด่านที่1ตรงนี้เป็นประการด่านที่2ไฟบวกวิ่งเข้ามานะครับโดน IC ตัวนี้บัคคอนเวอร์เตอร์ลงมาที่คอยเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุตัวนี้ก็จะวัดเช็คตรงนี้ได้ตัวเก็บประจุตัวนี้ก็จะวิ่งให้ตัวต้านทาน0 โอห์ม0 โอห์มก็จะวิ่งให้มาที่ IC ตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนี้ก็จะบัคคอนเวอร์เตอร์ลงบัคคอนเวอร์เตอร์หรือบูตไม่รู้นะครับบูตมาก็ทำไฟมาให้เพื่อนๆเขาเนี่ยมาทำไฟมาแล้วให้ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ก็ได้ด้วยนะครับนี่คือการเช็คคร่าวๆนะครับเช็คช็อตประมาณนี้ก่อนแล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนแจ็คนะครับแล้วก็เปลี่ยนเจ้าไดโอดตรงนี้นะครับ LCC นะเป็นตระกูล BAT54 นะครับตัวนี้นะครับเป็นวงจรที่สำคัญเลยนะ TVS ไดโอดเนี่ยสำหรับถ้าใครออกแบบวงจร PLC หรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่าลืมนะการโปรเทควงจรง่ายๆเลยนะเราใช้ซีเนอร์ไดโอดที่ตัวใหญ่ๆแบบนี้หรือ TVS ไดโอดก็ได้ TVS ไดโอดกับซีเนอร์ไดโอดเนี่ยหลักการทำงานเหมือนกันทุกประการนะครับแต่มันจะตัวใหญ่ขึ้นถ้าเป็น TVS ไดโอดเนี่ยตัวเขาจะใหญ่เขาจะกินกระแสสูงแต่เวลาเขากินกระแสสูงเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ช็อตง่ายตัวเขาเองจะถูกออกแบบมาให้ช็อตง่ายช็อตกันเลยนะช็อตแล้วเสียเลยนะครับเขาทำมาเพื่อป้องกันแรงดันเกินเข้าระบบเท่านั้นเขาทำมาเพื่อป้องกันแรงดันเกินเข้าระบบแล้วเขาจะถูกออกแบบมาให้ช็อตกันด้วยช็อตกันทันทีนะครับเมื่อเกิดแรงดันสูงวิ่งมาเนี่ยกระแสเท่าไหร่ไม่รู้มันจะพยายามกินกระแสตรงนี้เพื่อทำให้แรงดันลดลงกระแสเนี่ยจะมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันจะควบคุมแรงดันมันจะพยายามควบคุมแรงดันที่อยู่หน้ามันเนี่ยให้เท่ากับค่าตัวมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกับคล้ายซีเนอร์ไดโอดพยายามกินกระแสตรงนี้ลงกราวให้มากที่สุดแรงดันลดแรงดันลดเท่ากันยังกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจากนั้นตัวเขาเองเนี่ยถูกกินกระแสไปเรื่อยๆเขากินไม่อั้นเลยนะกินจนช็อตเขาถูกออกแบบมาให้มีการช็อตได้ง่ายๆเลยตัวนี้จะเปรียบเสมือนกับเซฟตี้ทันทีที่แรงดันไฟเกินวิ่งมาเนี่ยเขาจะกินกระแสลงไปเยอะมากเพื่อทำให้แรงดันปลายทางเนี่ยเท่ากับค่าตัวเขาพอเขากินกระแสมากนะครับตัวเขาเองจะช็อตกันเลยพอช็อตกันเนี่ยกระแสก็จะวิ่งลงกราวตรงนี้เลยจบกระบวนการตรงนี้ไม่วิ่งเข้าระบบแรงดันเกินไม่มีสิทธิ์วิ่งเข้าระบบได้ถ้ามี TVS ไดโอดดีเท่ากับฟิลTVS ไดโอดนะดีหรือมีประสิทธิภาพดีเทียบเท่ากับฟิล1ตัวฟิลบางทีเนี่ยเราใส่ฟิลไปตัวนี้สมมุติว่ามันเป็นกระแสทั้งหมดเขากิน1แอมป์ถ้าเกิดฟิลเขาใส่มา2แอมป์เนี่ย2แอมป์เนี่ยยังไม่ขาดนะบางทีTVS ไดโอดเนี่ยช็อตก่อนด้วยช็อตแล้วเนี่ยฟิลถึงจะขาดเพราะว่าอะไรครับฟิลเนี่ยตรวจจับแรงดันเกินไม่ได้ถ้าแรงดันเกินมันก็ยอมให้วิ่งเข้าไปได้มันไม่ขาดนะจนเมื่อกระแสวิ่งเข้าไปมากเนี่ยฟิลถึงจะขาดแต่ TVS ไดโอดเนี่ยไม่ใช่ TVS ไดโอดเนี่ยมันจะปรับแรงดันที่อยู่หน้าเนี่ยหน้าขาตรงเนี้ยอันนี้อะโนดคาโทดนะครับมันจะพยายามปรับแรงดันเนี่ยที่คาโทดเนี่ยเท่ากับค่าตัวมันถึงพยายามกินกระแสลงไปมากกินมากเท่าไหร่ยังไม่ลดเลยกินอีกจนช็อตเลยครับพอช็อตปุ๊บกระแสจะลงกราวตรงนี้เลยจบไซเคิลตรงนี้บวกวิ่งมาปั๊บจบไซเคิลเลยนะครับจบไซเคิลตรงนี้เลยพอจบไซเคิลเกิดอะไรขึ้นกระแสเกิดการบริโภคมากนะครับเพราะว่า TVS ไดโอดเวลาเขาช็อตเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น0 โอห์มพอ0 โอห์มปั๊บฟิลก็จะขาดผมได้ทำการใส่ซ็อกเก็ตนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะครับแล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไดโอดด้วยนะไดโอดเนี่ยจะเป็นแบบขาเข้าทางนี้นะครับขาเข้าเป็นอะโนดคาโทดแล้วก็อะโนดคาโทดนะครับตัวนี้เป็น BAT54 นะตระกูล BAT54 LCC เนี่ยค่าตัวคอมมัน 0.25 โวลต์นะครับผมก็เลยใช้เบอร์ W นะครับ WV4 ค่าตัวคอมอยู่ที่ 0.19 นะครับแล้วก็ตัวที่ทำให้ไดโอดเขาช็อตนะครับก็คือคาปาซิเตอร์เป็นคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะคาปาซิเตอร์ตัวนี้เขาช็อตนะครับผมให้ดูก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะผมวางให้ดูนะครับคาปาซิเตอร์เขาช็อตนะครับเขาก็เลยดึงกระแสสูงนะครับพอคาปาซิเตอร์ช็อตดึงกระแสสูงจึงทำให้ไดโอดช็อตนั่นเองนะวัดให้ดูนะมิเตอร์เช็ควัดครับเนี่ยช็อตนะช็อตเรียบร้อยนะครับเป็นคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่นะครับ10ไมโครฟารัดนะครับเป็นคาปาซิเตอร์เพื่อการบูตนะครับวงจรตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นวงจรบูตนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะผมคิดไว้นะครับเพราะวงจรแบบนี้มันคล้ายๆวงจรบูตแรงดันนะครับ
บูตแรงดันเพื่อเปิดวาล์วไฟหรือเพื่อปั๊มการทำงานใดๆนะครับตัวนี้ค่อนข้างไล่ยากเพราะว่าเป็นบอร์ดมีเลเยอร์ด้านในด้วยนะคล้ายๆกับบอร์ดแล็ปท็อปเลยตัวนี้นะครับอุปกรณ์เขานี่สามารถใช้ลมร้อนได้นะแต่ว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนโดยใช้หัวบัตรกรีนะครับไฟบวกจะเป็นพินที่1นะครับ1นะ1เป็นไฟบวก2เนี่ยเป็นกราวส่วน3เนี่ยจะเป็นสายดินนะครับสายจะเป็นสายดินเป็นกราวเอิร์ธขั้วที่สำคัญก็จะเป็นขั้ว1กับขั้ว2ขั้ว2เนี่ยเป็นกราวแหล่งจ่ายนะครับก็จะเข้ามานะครับเก็บอยู่ที่คาปาจากนั้นเนี่ยนะครับไฟเนี่ยนะครับไฟบวกเข้ามาเนี่ยก็จะมาเก็บอยู่ที่คาปาก่อนจากนั้นวงจรตัวนี้จะเป็นด่านแรกนะครับด่านแรกในการสวิตช์สัญญาณเพื่อทำไฟออกมาตัวนึงนะครับเราไม่รู้ว่ากี่โวลต์นะผมยังไม่ได้วัดนะครับเดี๋ยวมาวัดพร้อมกันวงจรตรงนี้จะเป็นวงจรลดไฟด่านแรกนะครับเป็นสวิตชิ่งบัคคอนเวอร์เตอร์ด่านแรกลงมาก็จะมาให้ไฟหลายตัวด้วยกันนะครับในการทำเลี้ยง CPU ทำเลี้ยงแนนนะครับทำเลี้ยงแรมนะครับแล้วก็ขับสัญญาณออกไปนะครับประมาณนั้นตัวนี้เป็นฐาน CMOS นะของเดิมเขานี่รางฐานมันหักนะครับไม่สามารถรีเวิร์สได้ผมก็เลยใส่รางฐานเก่าให้เลยนะครับไปแกะจากซากบอร์ดแล็ปท็อปนะครับเก่าๆใส่ให้เวลาที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับแล้วก็วัดเช็คช็อตถามว่าแทบทุกตัวไหมถ้าเป็นอุปกรณ์แบบนี้ก็ต้องวัดเช็คแทบทุกตัวนะวัดเช็คแบบนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่าเราจะวัดช็อตเนี่ยนะครับเราก็วัดค่อมคาปาไปแบบนี้เลยนะครับในวงจรนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับวัดค่อมไปเลยวัดค่อมไปเลยเนี่ยแบบนี้นะครับถ้าเขาช็อตเขาไม่ปกติเนี่ยเขาจะร้องปี๊บขึ้นมาแต่ L เป็นเส้นลวดนะครับวัดแล้วจะร้องปี๊บนะเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับลูกค้าบอกว่า Input เข้ามาเนี่ยเป็นไฟ24นะครับแต่ผมลองวิเคราะห์วงจรดูเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงดันไฟ24นะครับตามที่ลูกค้าแจ้งมานั่นแหละแต่ผมมาพิจารณาวงจรดูแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการทดสอบเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ถึง24ก็ได้12โวลต์ก็น่าจะทำงานนะครับผมก็เลยเซฟวงจรก่อนนะผมจะป้อนไฟ12โวลต์เข้ามานะครับเปลี่ยนซ็อกเก็ตแล้วก็เปลี่ยนวงจรบูตตรงนี้นะที่เราจะวัดเนี่ยนะครับก็คือวงจรบูตแถวนี้วงจรบูตแถวนี้เขาทำไฟอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราวัดเทียบกราวตั้งย่านวัดแรงดันนะครับเดี๋ยวเราวัดเช็คก่อนนะครับฐาน RTC นะครับมีไฟนะฐาน RTC มีไฟนะครับลงขั้วเรียบร้อยไหมลงขั้วเรียบร้อยนะครับเวลาไฟบวกวิ่งเข้าระบบมาเนี่ยนะครับก็จะผ่านฟิลนะครับผ่าน PTC หรือ NTC นะครับผ่าน TVS ไดโอดไฟบวกวิ่งเข้ามาเนี่ยก็จะป้อนให้ไดโอดก่อนอะโนดคาโทดนะครับบล็อกสัญญาณนะครับจากคาโทดมาก็จะเก็บอยู่ที่คาปาเก็บอยู่ที่คาปาเสร็จปั๊บก็จะเลี้ยงให้วงจรบัคคอนเวอร์เตอร์สวิตช์ L เก็บอยู่ที่ตัวเก็บประจุนะครับจากนั้นก็จะได้ไฟออกมานะครับตัวนี้ถือว่าเป็น Vout ด่านแรกนะป้อนไฟ12โวลต์เข้ามา3 2 1นะครับมีเสียงนะครับปกตินะครับมีเสียงก็ถือว่าระบบเขาทำงานได้แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยนะครับให้มาเปลี่ยนซ็อกเก็ตแต่ลูกค้าไม่ได้ให้จอมาเทสนะจริงๆตัวนี้ขาดอยู่นิดเดียวเองนะครับขาดอยู่ที่จอภาพนะครับถ้าให้จอมาเทสเนี่ยโอ้โหจะได้ออกคลิปสวยๆเลยนะครับเนี่ยไฟเข้ามานะครับฟิลนะครับไฟเข้ามา12โวลต์เรียบร้อยนะครับอยู่หน้าไดโอดมีผ่านไดโอดมานะครับแล้วก็อยู่ที่คาปาเรียบร้อยนะครับจากนั้นไฟก็เข้ามาวงจรบัคคอนเวอร์เตอร์นะครับวงจรบัคคอนเวอร์เตอร์สวิตช์ L นะครับ Vout ออกอยู่หลัง L นะครับออกมา5โวลต์โอเคนะครับป้อนไฟเข้ามาอีกทีนะ3 2 1แป๊บมีไฟนะครับตอนนี้กินกระแสประมาณ100นะครับ100มิลลิแอมป์วัดไฟนะครับไฟเอาท์พุตออก5โวลต์นะครับไฟ5โวลต์ก็จะมาป้อนให้ชุดนี้ออกเท่าไหร่นะครับชุดนี้ก็ออก5ปลายทางออกเท่าไหร่ปลายทางออก5ตัวนี้ก็5ปลายทางออกเท่าไหร่นี่แหละเนี่ยเห็นไหมวงจรตัวนี้เป็นวงจรบูตจริงๆด้วยดูนะนี่คือไดโอดบูตนะครับวงจรตัวนี้เป็นบูตคอนเวอร์เตอร์นะครับเข้า5ออก10นะครับผมว่าตรงนี้ก็น่าจะ10ด้วย20เลยเห็นไหมนี่แหละสาเหตุที่ไอ้เจ้าตัวนี้มันช็อตเนี่ยอันนี้-9วงจรตัวนี้เป็นวงจรสร้างไฟลบนะครับเนี่ยนะครับเรามาดูนะครับเมื่อกี้เราวัดตรงนี้แล้วนะตรงนี้นะครับวัดดูได้ถึง20โวลต์นะครับเราวัดดูได้20โวลต์นะครับส่วนตรงนี้นะครับ
วัดดูได้-9นะครับ-9 โวลต์ตัวนี้วงจรนี้ผมคิดว่าเป็นวงจร VGH นะครับแล้วก็เป็นวงจร VGL นะครับวงจร VGL เนี่ยนะครับจะเป็นไฟลบนะครับลบประมาณ9 โวลต์นะครับส่วน VGS เนี่ยก็คือบวก20 โวลต์นะครับปลายเหตุเนี่ยตอนแรกเนี่ยซ็อกเก็ตมันไม่ได้พังนะครับแต่เนื่องจากว่าลูกค้าคิดว่าจอมีปัญหาลูกค้าก็เลยแกะเปลี่ยนพินจอนะครับจะเปลี่ยนแค่พาเนลจึงทำให้แพรเนี่ยมันหักเนื่องจากว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเปิดนานนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเปิดนานแล้วก็มันก็เป็นอยู่ในเครื่องจักรมันร้อนนะครับเจ้าแพรพวกนี้มันเลยผุนะครับลูกค้าก็เลยแกะพอแกะเสร็จแล้วเนี่ยมันหักแล้วลูกค้าก็ต่อไม่ได้นะครับลูกค้าก็เลยยกชุดใหม่เลยนะครับทั้งบอร์ดทั้งสกรีนเลยนะเปลี่ยนยกชุดใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจอของลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าจอของลูกค้ามันมืดมัวมองไม่เห็นเนี่ยผมคิดว่าจอของลูกค้าเนี่ยน่าจะไม่ได้รับไฟเลี้ยงเนื่องจากว่าไดโอดเนี่ยนะครับไดโอดที่ทำการสร้างไฟ VGH กับ VGL เนี่ยเขาเสียนะครับจึงทำให้สัญญาณไฟเนี่ยไม่ไปเลี้ยงจอภาพไฟ VGH กับ VGL เนี่ยเป็นไฟที่เลี้ยงทรานซิสเตอร์ฟิล์มนะครับทางฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบไฟ VGS เนี่ยเป็นไฟที่วิ่งเข้าทรานซิสเตอร์ฟิล์มขั้วบวกนะครับส่วนไฟ VGL เนี่ยเป็นไฟที่วิ่งเลี้ยงทรานซิสเตอร์ฟิล์มฝั่งลบถ้าอย่างนั้นนะครับก็หมายความว่าวงจรที่เราตรวจซ่อมตรงนี้นะครับมันเป็นวงจรบูตไฟ VGH VGL ซึ่ง C ตัวนี้กับ C ตัวนี้นะครับสำคัญ C ตัวนี้จะสร้างไฟลบส่วน C ตัวนี้จะสร้างไฟบวกสวิตช์สัญญาณแบบกลับด้านเนี่ยก็จะเกิดการบวกลบเนี่ยอยู่ตรงนี้เกิดความต่างศักย์ที่ติดลบความต่างศักย์ที่เป็นบวกนะครับเพื่อไปเลี้ยงทรานซิสเตอร์ฟิล์มให้วงจรตามสายแพรเหล่านี้นะครับชุดนี้ออกเท่าไหร่ชุดนี้ก็ออก5ชุดนี้ก็5นะครับไดโอดบูตยังไม่บูตนะวงจรตรงนี้ล่ะวงจรตัวนี้ 3.4 1.6 นะครับไฟมาหมดแล้วนะครับไฟตรงนี้ 1.4 มาแล้วนะครับมาแล้วนะ 1.4 ครับตัวนี้นะ 1.4 ไฟมาครบแล้วครับอันนี้ 1.6 นี้ 3.4 ส่วนตัวนี้เป็นวงจรบูตนะบูตไฟ VGH VGL ตอนแรกเขาจะบูตได้ 10 โวลต์ก่อนจากนั้นก็เข้าวงจรบูตเต็มขั้นนะครับได้ 20 ส่วนตรงนี้ได้-9สำหรับบอร์ดตัวนี้นะชุดนี้จะทำไฟ 1.4 1.6 3.4 ไฟ 5 โวลต์อันนี้ไฟ 10 โวลต์นะครับแล้วก็ไฟ VGS 20 โวลต์ไฟ VGL -9 โวลต์นะครับประมาณนั้นนะครับยี่ห้อนี้นะกินโกะนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้นะครับและประโยชน์เต็มๆนะก็นำไปประยุกต์การใช้งานนะครับ1เลยนะครับตรวจซ่อมด้วยสายตาซ่อมเย็นก่อน2ศึกษาระบบก่อนซ่อมนะครับแล้วก็ทำการตรวจซ่อมตามลำดับนะครับแล้วงานทุกอย่างนะครับก็จะสำเร็จได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกหลังบ้านนะฮะทุกท่านเลยเป็นอย่างสูงนะสำหรับสมาชิกท่านไหนอยากจะสอบถามนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับรายงานตัวว่าผมเป็นสมาชิกหลังบ้านชื่อนี้นะครับก็แคปเจอร์หน้าสมาชิกให้ผมดูแล้วก็โทรมาปรึกษาได้เลยว่าระบบนี้นะครับทำงานแบบไหนจะให้ผมตรวจซ่อมตรงไหนก่อนเริ่มตรงไหนดีอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะได้ให้คำปรึกษาได้นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ